ขายสบายดีเนาะมื้อนี้บรรยากาศฝนตกแห้งแห้งพี่น้องตกแห้งอะเลียเหรอตกเอาแถวว่าน้ำจนไหลอันเป็นไงกรอกอะเลื่อมอันนอให้ดองตะหมอบปะดอกบะหนอนก็ได้ตะไปดิขอตะหมอกร้อยโอ้ตัวท่วมคงได้จบอันนอเด้บ่คงไว้ขี้เหอะดอกข้างตะหนอบอันนอเด้อดอกห้อยเลยทันบ่เอ้ยดอกรอนอของอันนอเจิมโอ้อันนั้นแล้วบนหลอกตอกนี่เขาว่าท่วมของดอกท่วมดอกห้อยเลยทันคันละวันขี้เหงื่อนี่สิทันเออนี่เฮ้ยคงเด้อดอกปูดบ่ดอกอั่งบ่เอ้ยซะอย่าเด้ขยะโตเหยียเด้นี่นะเขาใครเขาลุกใครลุกจักหมดเลยลุกเคยรถเกยเยอะบ่อึดนั่งกระเบินยามป้าบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องป้าน้ำละไปใช่เอาเขาก็เก็บไว้แต่ว่าไปใส่นี่แต่เสาโอ้สมาดุแท้บ่อยู่บ่เสาฝนตกเสียเลยบ่นี่กังคันโฮมเสียเนาะพวกข่อยยังฟ้าหยามมันท่วมเลยอยู่
ว่าแย่เอาวะโอ้เซนบิตติสมาหัดแท้ไปสวนโอ้เดี๋ยววะจู้ว่าคันเลยบอลเพนด้าเพนด้าเพนด้าจูแม่จูแม่ว้าบรรยากาศดีพี่น้องเอามันนี่ก้อนหินใหญ่มาใส่เนาะได้ยินแต่เสียงว้าวโอ้โหโอ้โห